สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนบรรจุน้ำยาล้างจานเป็นแกลลอน4 ลิตรนะครับผมก็ใช้ตัวสีเหลืองนะครับรูปทรงสวยงามครับจะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้กันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปกับลดขยะกันเป็นขยะพลาสติกนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน